เป็นยังไงบ้างมันเริ่มแล้วเริ่มที่จะเริ่มดิ่งและเริ่มจมบนหมอเป็นไงที่ผ่านมาคืออย่าง EP แรกเนี่ยก็จะเป็นความแบบมวลฟีลกู๊ดฟีลคอมเมดี้เยอะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มูดก็ค่อยๆแบบว่าค่อยๆซึมซับความเป็นครอบครัวที่มันเรียลลิสติกมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะพอถึง EP 3ที่ทะเลาะกันหนักแล้วก็เคลียร์ใจกันแล้วพอ EP 4ก็จะเป็นปมใหม่แหละในเรื่องของการทำงานเป็นหลักค่ะซึ่งแบบเดี๋ยวไออุ่นจะเริ่มโฟกัสเรื่องงานค่อนข้างเยอะแล้วค่ะก็ถึงกับดิ่งไหมเพราะว่าไม่ได้ถึงขนาดดิ่งขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่าเป็นพาร์ทการเติบโตของชีวิตคู่ที่เขาจะต้องผ่านมันไปด้วยกันให้ได้ค่ะรู้สึกไงแบบว่าพอเป็นตัวเราเริ่มต้นด้วยชีวิตครอบครัวเลยอะเพราะปกติก็ต้องใส่ๆมาแล้วค่อยเริ่มนับเป็นครอบครัวอันนี้เริ่มนับกันเป็นครอบครัวเลยค่ะดีนะเพราะว่ามันแตกต่างแล้วก็เป็นการเล่าในมุมที่คนแบบเรายังไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้รับบทแบบนี้มาแล้วก็พอมันเป็นเรื่องฟีลกู๊ดเล่าเรื่องครอบครัวแบบทุกอย่างมีคำสอนซ่อนอยู่ในนั้นเลยค่ะก็รู้สึกว่าแบบโชคดีจังเลยที่เราได้ถ่ายทอดอะไรพวกนี้ออกมาค่ะใช่ค่ะก็รู้สึกดีใจเหมือนกันคือตอนแรกเลยอะที่แบบเรารู้สึกว่าพอผู้ใหญ่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วเราสองคนก็แฮปปี้แล้วเราสองคนก็แบบรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่น่ารักแล้วก็มีรู้สึกว่าเราก็ดีใจที่ได้ถ่ายทอดแง่มุมนี้ออกมาให้ทุกคนเห็นเพราะว่าคู่รักที่เขาแบบเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงที่เขาแต่งงานกันอะไรเงี้ยมันก็จะได้ทุกคนจะได้เห็นความรักที่หลากหลายรูปแบบมากขึ้นที่พอซีรีส์ออนแอร์ไปมันมีคนเข้ามาเมนต์ไหมว่าอย่างคู่รักอย่างเป็นที่เป็นรุ่นผู้ใหญ่ที่ทำงานเนี่ยเขามาอินกับเราว่ายังไงแบบเจอเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยมีค่ะคนแบบบางคนก็บอกว่าชอบนะเพราะว่าเขาแบบรู้สึกเหมือนตัวเขาเลยรู้สึกเหมือนคู่เขาเลยอะไรเงี้ยค่ะหรือบางคนแบบถ้าโสดอยู่ก็บอกว่าแบบดูเราอยากมีแฟนอยากมีความรักอะไรเงี้ยค่ะเราก็ดีใจค่ะเขาคนฉากไหนแล้วอยากมีแฟนเราก็ไม่ได้ถามไม่ได้ถามลืมถามแต่เดาว่าน่าจะเป็นมวลรวมของแบบการที่มีเพื่อนได้ใช่มีคนแชร์เรื่องแฮปปี้มีคนแชร์เรื่องเศร้ามีทะเลาะกันแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้นค่ะจริงๆเราต้องมีเลฟเฟอเรนซ์มาเราศึกษาหลายคู่เลยจริงๆมีในใจแบบว่าเอาส่วนประกอบของคนที่เรารู้จักหลายๆคนที่เขาแต่งงานกันแล้วใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยค่ะมาประกอบแล้วก็สร้างเป็น reference ของเราขึ้นมาใช่ค่ะผสมกับใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปด้วยใช่จริงๆมันแตกต่างจากคู่ที่เป็นชายหญิงมันไม่ถึงถ้าเป็นผู้หญิงต้องแต่งงานด้วยกันมันค่ะว่าในทุกๆคู่อ่ะไม่ว่าจะเพศอะไรมันมีความต่างอยู่แล้วเพราะว่าในทุกเพศอ่ะไม่ว่าจะผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงกับผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็ต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่ดีไม่ว่าจะเพศอะไรรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ต่างเพราะความรักมันก็คือที่เราสองคนแบบรักกันแค่นั้นใช่ค่ะอย่างตอนที่เราแบบเหมือนไปดูคู่ที่เราบอกเรามีคู่ที่ไปดูเราดูแล้วเรารู้สึกแบบยังไงบ้างพอได้เห็นแบบความรักของเขาหรือแบบวิถีของเขาอะไรเงี้ยค่ะก็คือเขาแบบเหมือนก็จะเป็นคู่ที่ส่วนใหญ่ที่เราจะไปดูก็จะเป็นคู่ที่เขาคบกันมานานแล้วแบบพอๆกับคู่ของไออุ่นกับพาฝันที่แบบเขาคบกันเป็น10 ปีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปลองดูว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงแล้วแบบคนที่เขาเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงที่เขาแบบอยู่ด้วยกันมานานๆแล้วเนี่ยเขาแบ่งโรในการดูแลบ้านดูแลทุกอย่างยังไงอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เห็นหลายอย่างนะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันน่ารักตรงที่มันไม่ได้มีใครที่เก่งไปกว่าใครหรือว่ามีหน้าที่แบกหนักไปกว่าใครแต่ว่าทุกคนสามารถซัพพอร์ตบางส่วนโดยที่เขาแบ่งกันชัดเจนได้ค่ะว่าแบบพาร์ทนี้เราจะขึ้นมานะพาร์ทนี้เราจะดูแลนะอะไรเงี้ยมันก็น่ารักดีค่ะซึ่งมันไม่ใช่แค่ผู้หญิงกับผู้หญิงคือเราไปศึกษาคู่รักที่แต่งงานแบบหมายถึงว่าคู่รักที่คบกันนานๆไม่ว่าจะเพศอะไรอ่ะคือเขามีการแบ่งโรลแล้วมันไม่ได้จำกัดว่าผู้หญิงต้องทำสิ่งนี้เท่านั้นผู้หญิงกับผู้หญิงต้องแบ่งอย่างนี้ผู้หญิงผู้ชายแบ่งอย่างนี้คือเขามันหลากหลายมากรู้สึกว่าสิ่งนี้น่ารักเราก็นำแต่ละแบบข้อดีของแต่ละคู่มาปรับใช้แล้วก็แบบคือทางทีมเขาก็ศึกษาตัวเราเองก็ไปศึกษามาเพิ่มเหมือนกันค่ะอย่างเมื่อกี้บอกเราใส่ความเป็นตัวเองไปด้วยตรงไหนที่ดูรู้สึกเป็นตัวเราที่เราใส่ไปเป็นในพาร์ทคาแรคเตอร์เนาะพาร์ทคาแรคเตอร์ที่เราทำแบบแบ็กกราวด์ด้วยกันแล้วก็เหมือนแบบเราก็ทำตั้งแต่ที่เขารู้จักกันครั้งแรกขอเป็นแฟนกันขอแต่งงานกันในช่วงที่แบบในเรื่องไม่ได้เล่าแต่เบื้องหลังเราต้องทำแบ็กกราวด์เยอะมากๆว่าแบบชอบสีอะไรชอบอันนี้เพราะอะไรนิสัยเป็นยังไงชอบกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกดีเทลเล็กๆที่ทำให้คาแรคเตอร์มันกลมที่สุดเป็นคนจริงๆที่สุดที่เราสามารถตอบได้ว่าแบบอันนี้พาฝันจะทำไหมอันนี้ไออุ่นจะทำไหมอันนี้จะเหมือนทำแบบทดสอบหรอก็รีเสิร์ชว่าเขาชอบอะไรเราชอบอะไรเพื่อที่จะหา
ตรงกลางเคมีอ่ะ ใช่ก็เหมือนแบบหมายถึงว่าพอด้วยความที่เป็นคู่แต่งงานกันเขาต้องรู้จักกันดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเราก็ต้องรู้ไปด้วยกันเหมือนเราต้องรู้จักคาแรคเตอร์ทั้งสองตัวแล้วก็รู้จักทั้งเราสองคนด้วยว่าใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรเพื่อที่จะได้รู้ว่าแบบเหมือนพอเราแสดงเป็นคนที่เขาอยู่กันมาเป็น10 ปีอะเราต้องรู้จักอีกคนนึงมากๆเนี่ยค่ะก็เลยต้องทำกันบ้านตรงนี้เยอะนิด ซึ่ง นึ ใน ง ซีรีส์มันไม่ได้มี ไม่ได้มี ไม่ได้มี โอ้ยมันไม่ได้เป็นแค่อ่านบทแล้วก็เข้าซีนแล้วก็จบ ไม่ค่ะเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปเยอะมาก ต่างจากสิ่งที่เราเคย ตา สำหรับเราก็เป็นนักแสดงนึงมา ก็จริงๆอ่ะถ้าเรื่องอื่นๆก็ทำคาแรคเตอร์อยู่แล้วเพียงแต่เรื่องเนี้ยความยากมันคือเขาต้องรักกันคือเขาคบก่อนที่เขาจะแต่งงานอ่ะเขาคบกันหลายปีแล้ว เกิน5 ปีแล้วมันเลยทำให้เราต้องรู้จักตัวละครกันแบบทั้งอุ้มรู้จักตัวไออุ่นอุ้มรู้จักพาฝันคือเขาต้องรู้จักทั้งคู่ดีมากๆแล้วเราก็ต้องหาเคมีระหว่างเราด้วย เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้แบบจังหวะเพจของเราของกันและกันว่าเอ้ยมันเป็นยังไง แสดงว่าเราสองคนก็ต้องรู้สึกว่าทำให้เราดูรักกันเพื่อให้คนดูเชื่อว่าเขารักกันมานานแล้วจนเขามีครอบครัวกัน ใช่ค่ะ ยากมั้ยหมายถึงว่าแบบ ยากไหมก็ ทำ ไม่ ให้คนดูเชื่อ ทุกคนดูเชื่อไหมคะหมายถึงว่าจากฟีดแบ็กอะผมว่าดูหลายคนบอกเฮ้ยดูมันเขาเชื่ออะไรเงี้ยค่ะผมก็รู้สึกว่าก็สิ่งที่เราทำมันก็หายเหนื่อยหมดแล้วมันเลยก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบยากหรือไม่ยากแค่รู้สึกว่าโอเคเราทำเต็มที่กับโปรเจกต์นี้แล้วผลออกมาโอเคเราก็แฮปปี้แล้วค่ะ แต่หลายคนชมว่าเราสดใสทั้งคู่เลยเนอะถามจริงพี่ถามเหนื่อยมายิ้มทั้งเรื่องอ่ะ เหนื่อยไหม มันยิ้มทั้งเรื่องเลยนะแต่ ใช่ ว่า ยิ้ม กันแล้วก็ยิ้มกัน ค่ะ ตอนนี้เราก็ยิ้มทั้งวัน คือมันต้องสดใสทั้งเรื่องเพราะว่าดูเปิดมาทีไรมันก็จะยิ้มแบบ ยิ้มใช่ค่ะก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็มันทำงานมันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างเลยค่ะแต่ส่วนใหญ่มันไม่ได้เหนื่อยที่ยิ้มตลอดมันจะมีแบบบางซีนบางวันที่เราถ่ายแบบ อารมณ์ เดี๋ยวคอมเมดี้ ใช่ เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวคอมเมดี้ดราม่าสลับไปสลับมามันก็เลยเป็นการจูนอารมณ์ที่ขึ้นลงก็อาจจะมีเหนื่อยนิดนึงค่ะ พื้นฐานเป็นคนสดใสอย่างนั้นมันหมายถึงแบบ แล้วแต่วัน ไ แล้วแต่วัน อุ้มมาเข้าใจได้เพราะอุ้มมันยิ้มแต่แบบบางทีถ้านิ่งก็นิ่งเลย ใช่ ก็เลยถามว่าเราต้องเพิ่ม energy ให้ดู เพิ่มสำหรับบัมเพิ่มเพราะว่าพอเป็นตัวละครอ่ะ เป็นว่าสไตล์ มันเป็นโมเมนต์ มีโมเมนต์นะ จริงๆอุ้มต้องเพิ่ม energy มากเพราะว่าเราเป็นคนที่นิ่งเราก็นิ่งเลย ใช่แบบ แบบไหน ก็เพิ่มเพราะว่าพอเป็นตัวละครอะทุกอย่างมันจะชัดขึ้นโกรธก็ต้องชัดขึ้นทุกอย่างชัดขึ้นอยู่แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าต้องเพิ่มค่ะ ตอนก็จะเก็บพลังงานนิดนึงมาใช้ในฉากอย่างเงี้ยว่าแบบสดใสก็ต้องชัดให้กล้องเห็นให้คนดูเห็นส่งไปถึงบ้านอะไรเงี้ยซึ่งบางทีแบบเวลาที่เราแค่ยิ้มปกติมันอาจจะไม่ได้ส่งชัดขนาดนั้นเลยอะค่ะ ก็เพิ่มเยอะอยู่ค่ะ แล้วพอเพิ่มเสร็จแล้วพอคัดปุ๊บเซฟแบตมา เป็นยังไงอ๋ออย่างนี้เลย หมดทันที ตอนนี้แบมใช้ energy ของอาทิตย์หน้าอยู่ อ๋อ ในวันนี้ที่มาสัมภาษณ์กับพี่ๆใช้ energy ของอาทิตย์หน้าอยู่ค่ะ อ๋อ ใช่ คือเหมือน ยืมมา เอา ค่ะ มาก่อน ยืมมา แล้วค่อยไปผ่อนทีหลังแล้ว พอที่หลัง เออ ดีดเป็นวันๆ แล้วอย่างอุ้มได้อยู่แล้ว ของอุ้มคือ energy อาจจะในแต่ละวันอุ้มอาจจะมีสำรองเยอะกว่าแบมหน่อย อาจจะสำรองเยอะอาจจะไม่ยืมถึงอาทิตย์หน้าอาจจะยืมของ มีแต่สำรองมา ช่วงนี้อาจจะยืมของพรุ่งนี้มานิดหน่อยใช่ ค่ะ แล้วพูดถึงความดราม่าล่ะ ดราม่า มัน ก็ เริ่มก่อตัวมาเรื่อย เริ่มก่อตัวมาเรื่อยๆ แต่ว่าข้อดีของเขาสองคนน่ะคือเขาค่อยๆเคลียร์กันแบบพอมีปัญหาใหญ่ก็พอมันใหญ่จนระเบิดไปแล้วEP 3ก็คือเคลียร์ไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะเรื่องของถ้าดราม่าใหม่ก็จะเป็นว่ามันเป็นท็อปิกใหม่ค่ะซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเขามีเวลาได้คุยกันเขาก็คงจะเคลียร์กันได้แหละมั้ง ขอให้เคลียร์กันได้เถอะ ๆ เพราะในเรื่องนี้มันจะมีปัญหาที่แบบหลายคนอยากมีอย่างเรื่องแต่งงานกันแล้วก็มีคนแก่ในบ้านอย่างล่าสุดที่เป็นทีเซอร์เรื่องจะมีลูกอย่างเงี้ย ค่ะ ใช่ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องจริง ๆ เลย ไม่ได้เป็นในความฝันหรือในละคร ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องจริงๆ อยากจริง ๆ ค่ะที่แบบว่าแต่มันอัดที่ไออุ่นตกใจอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้คุยกันมาก่อนแบบก่อนที่จะแต่งงานกัน เราก็มีคุยเรื่องแพลนสร้างบ้านนู่นนี่นั่นแต่เรื่องของลูกอ่ะไม่เคยคุยทีนี้มันก็เลยเหมือนแบบเอ้าเราจะทำยังไงดีเราต้องหาข้อมูลไหมถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงแล้วเราจะมีลูกเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้าง ต้องมีข้อมูลอะไรบ้างคือเป็นช่วงที่เขาช็อกเดี๋ยวมาดูว่าหลังจากเขาช็อกแล้วเขาทำยังไง มันเป็นซีรีส์รีเฟรนซ์เลยเนอะว่าถ้าเป็นคู่แบบผู้หญิงถ้าจะต้องมีครอบครัวจะต้องทำยังไงเหมือนเอาเรื่องนี้ไปเป็น ค่ะ บทเรียนอะ ใช่จริงๆว่ามันน่าแบบว่าหมายถึงว่าก็ดีนะที่เขาทำต่ออันนี้ขึ้นมาทำให้แบบเราเองอ่ะก็ได้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยได้ทำกันบ้านเราได้เรียนรู้ด้วยว่ามันมีทางไหนบ้างเลยอะค่ะที่แบบว่าถ้าสมมติว่าผู้หญิงอยากจะมีลูกด้วยกัน
ต้องทำยังไง มันก็เจอเหตุการณ์นี้ถ้าดูซีรีส์ปุ๊บก็อาจจะรู้สึกว่าไปมิกกับชีวิตคู่เขา ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นจริงๆอะปมเนี้ยคือใหญ่มากเลยนะ เพราะมันต้องมีชีวิตคู่ คือ อิส เพ ระ ราะว่า นะ อยู่วันหนึ่งความต้องการเราไม่เท่ากัน ใช่ จริงๆ คือมันเป็นเรื่องใหญ่ไม่ว่าจะครอบครัวไหน กับการที่แบบตัดสินใจจะมีลูกเลี้ยงเด็ก1 คนขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวเพศอะไรอ่ะแล้วสิ่งนี้ไม่เคยคุยกันมาก่อนไออุ่นเขาก็เลยช็อกขนาดนั้นแหละ ใช่ค่ะ ว่าแบบเราทำไงดีจะต้องยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบจะยังไงต่อคือเขาก็คงกังวลแหละบอกว่าเดี๋ยวไปดูคืนนี้เดี๋ยวกลัวสปอย ตอนแรกพี่จะถามเลยว่าถ้าในมุมของ มุม แบบ ของ เอง เรา มอง อะ ยังไง เป็นยังไง ถ้าเราต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น อันนี้คือออนหลังอยู่แล้ว ค่ะ ออนหลัง EP อ๋อออนหลัง EP พี่อยากถามในส่วนตรงเรา ถ้าเราเป็นคู่ผู้หญิงด้วยกันคิดกันมีลูกยังไงในมุมของเรา วันหนึ่งคู่เรามาบอกว่าเขาอยากมีลูกแต่เราไม่เคยแบบ ถ้าเป็นอุ้มก็คงคุยกัน แบบคงมานั่งคุยกันจริงจังว่าอยากมีจริงไหมอยากมีแค่ไหนแล้วถ้าเกิดว่ามีไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้ามีได้เราจะทำยังไงกันต่ออคิดว่ามันต้องคุยกันยาวมันคงไม่ได้มีแค่แพลนเดียวอ่ะต้องมีแพลน A แพลน B แพลน C ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราตัดสินใจแบบนี้ไป ก็คือในมุมอุ้มคือไม่ได้ต่อต้านแต่แค่ คุย อนาค คุ ต ยกัน ถ้ามันจะต้องเป็น ใช่แล้วก็คุยกัน เป็นคนที่เปลี่ยนได้ ไม่ได้แบบมีธงในใจว่า ไม่ได้ตัดปาก ไม่ เอา เค ไว้ ยอยากมีฉันต้องไม่มีตลอดอะไรเงี้ย ไม่ได้มีธงในใจว่าเราจะมีใช่ อ อยู่ ที่ว่า ที่ว่าคน คุยกับ partner ใช่ เป็นยังไง พาร์ทเนอร์เราจะเป็นยังไง ในมุมของแบมล่ะถ้ามันจะต้องเกิดการนี้นะ ค่ะก็ต้องคุยกันนั่นแหละ แต่ว่ามันอาจจะมีไอเดียมันก็จะเสนอว่าโอเค ถ้าอยากมีลูกด้วยกันเรา adopt ไหมเรารับเขามาเลี้ยงไหมแบบคนที่เขาแบบเกิดมาอยู่แล้วเราทำชีวิตเขาให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วมันก็แฟร์ดีว่าแบบหมายถึงว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวแบบน้องเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าพาร์ทเนอร์เราโอเคว่ามันก็เป็นคำตอบที่ดีค่ะ สมมุติถ้าเขาไม่เลยล่ะ ถ้าเขาไม่โอเค ใช่ ก็ลองดูว่าออปชันไหนบ้างหมายถึงว่าเรามีทางเลือกอะไรอีกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือปณิประนอมก่อนอย่างแรก ปฏิบัติน้อมใช่เพราะว่าคุยกันสำคัญที่สุด ใช่ ในทุกๆความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่แบบคู่รัก ใช่ ถ้าคุยกันได้ทุกอย่างผมว่ามันก็เคลียร์ได้อะไรเนี่ยค่ะ รู้สึกยังไงกับคู่เราตอนที่เปิดตัวมานะคนบอกว่าเป็นเคมีที่มันดูแบบยังไม่เห็นเลยว่าซีรีส์เป็นยังไงแต่ก็คือเข้ากันได้ ก็ดีใจแล้วก็กดดันด้วยนิดนึงว่าแบบเฮ้ยแบบเขาค่ะหมายถึงว่าพอเขา